ค่ะสำหรับการแสดงแรกในช่วงนี้นะคะเป็นการแสดงจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธฝ่ายประถมค่ะเป็นการแสดงดนตรีไทยและการขับร้องดนตรีไทยค่ะโดยบทเพลงที่น้องๆจะนำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้นะคะบทเพลงแรกค่ะเพลงราวดวงเดือนเพลงที่2เพลงจันทร์เพลงที่3เพลงพระจันทร์แทนใจและเพลงที่4เพลงตาลีกีปัดค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับน้องๆจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธฝ่ายประถมครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการขับร้องเพลงไทยแล้วก็การบรรเลงดนตรีไทยนะครับโดยเมื่อสักครู่นี้นะครับมีทั้งหมด4เพลงด้วยกันนะครับคือเพลงลาวดวงเดือนเพลงจันทร์พระจันทร์แทนใจและเพลงตาลิกิปัตครับ